10ปากว่าก็ไม่เท่าดูด้วยตาของตัวเองนะครับสวัสดีครับมุมมองหนึ่งคลิปนี้ผมจะพาไปดูน้ำตกภูถ้ำพระซึ่งเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบด้วยว่ากันแล้วไปกันเลยครับสำหรับการเดินทางไปยังน้ำตกภูถ้ำพระจะเป็นการเดินทางเท้านะครับรถไม่สามารถขึ้นไปได้ช่วงแรกๆก็จะเป็นการเดินบนลานหินกว้างระหว่างทางก็จะพบกับดอกไม้ป่านานาชนิดให้เราได้ชื่นชมและก็ถ่ายรูปมีทั้งดอกไม้นามพระราชทานและดอกไม้ป่าตามฤดูกาลไปกันต่อ 1.3 กิโลชิวๆครับหลังจากผ่านกลุ่มดอกไม้มาเราก็จะมาเจอกับจุดชมวิวผาอูฐวิวดีอากาศถ่ายเทมากถัดจากจุดชมวิวนิดนึงก็จะมาพบกับหินอูฐหรือหินรูปร่างคล้ายอูฐนะครับอันนี้เป็นประติมากรรมธรรมชาติดูออกไหมครับว่าเนี่ยหัวตรงนี้ส่วนลำตัวคือตรงนี้นะครับถัดจากหินอูฐเราก็จะมาเจอกับป้ายที่บอกว่าอีกแค่750เมตรเท่านั้นโอเคไปต่อสิครับจุดที่ผมกำลังเดินผ่านเนี่ยน่าจะเป็นป่าดิบแล้งเพราะว่าแรกๆที่เดินมาอากาศจะค่อนข้างร้อนพอมาถึงป่าแถบนี้ก็จะรู้สึกว่าเย็นขึ้นมาอย่างรู้สึกได้ชัดเจนเลยป่าแต่ละป่าก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับและแล้วผมก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตกภูถ้ำพระบรรยากาศดีแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับถ้าใครอยากมาชมและสัมผัสบรรยากาศน้ำตกภูถ้ำพระก็สามารถมาได้นะครับที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแต่ว่าต้องมาในช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับเพราะว่าน้ำตกที่เนี่ยเขาไม่ได้มีตลอดปีขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ